สำหรับคนรักต้นไม้ทุกคนนะครับผมว่าน่าจะเคยเจอปัญหานี้กันคือเราควรรดน้ำต้นไม้บ่อยแค่ไหนแล้วก็ต้องรดเยอะแค่ไหนกันแน่คือมันเป็นคำถามคลาสสิกเลยนะระหว่างการรดน้ำแบบจิบบ่อยๆกับการรดให้ชุ่มไปเลยทีเดียววันนี้เราจะมาหาคำตอบที่ชัดเจนในเรื่องนี้กันครับเอาล่ะครับลองถามตัวเองกันดูง่ายๆเลยไอ้การที่เราตื่นเช้ามารดน้ำต้นไม้ทุกวันด้วยความเชื่อที่ว่านี่แหละคือการดูแลที่ดีที่สุดถามจริงๆนะครับมันดีต่อต้นไม้ของเราจริงหรอ หรือว่าลึกๆแล้วเราอาจจะกำลังเข้าใจอะไรผิดไปอยู่ เรื่องนี้มีผู้ใช้งาน Lemonade ท่านหนึ่งนะครับชื่อว่า Doc Plant เขาพูดได้ตรงจุดมากๆเลยเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่รดน้ำผิดวิธีคือรดพอให้หน้าดินเปียกๆแต่ทำแบบนี้ทุกวันเลยและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย ในส่วนแรกนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมความเชื่อที่ว่าการรดน้ำทุกวันแบบพอเปียกเนี่ยถึงเป็นความเข้าใจที่ผิด คือเหตุผลที่หลายคนทำแบบนี้มันก็ฟังดู make sense มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในวันที่อากาศร้อนๆแบบบ้านเราเนี่ยเราก็มักจะคิดว่าการทำให้ดินมันชื้นอยู่ตลอดเวลาน่าจะดีที่สุดแล้วต้นไม้จะได้สดชื่นไม่เหี่ยวเฉามันดูเป็นการแสดงความใส่ใจที่ถูกต้องใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไอ้ความหวังดีของเราเนี่ยแหละครับที่มันดันไปสร้างปัญหาที่เรามองไม่เห็นเพราะว่าน้ำที่เราค่อยๆรดลงไปทุกวันเนี่ยมันซึมลงไปแค่ผิวดินชั้นบนสุดเท่านั้นเองครับในขณะที่ดินส่วนที่ลึกลงไปที่รากส่วนใหญ่อยู่กลับแห้งสนิทเลยซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่แท้จริงเอาล่ะทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมองกันบ้างครับเราลองมาดูกันว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้ารากของต้นไม้มันต้องการอะไรจากเรากันแน่ เพราะสุขภาพของต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากสิ่งที่อยู่ใต้ดินนี่แหละครับโอ้โหภาพนี้เปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดเจนสุดๆไปเลยครับมาดูฝั่งซ้ายกันก่อนนะผลของการรดน้ำแบบตื้นๆบ่อยๆรากมันจะขี้เกียจครับมันจะกระจุกตัวอยู่แค่ผิวดินเพื่อรอรับน้ำทำให้ระบบรากมันสั้นแล้วก็อ่อนแอมากแต่พอมาดูฝั่งขวาโอ้โหคนละเรื่องเลยครับพอเรารดให้ชุ่มทีเดียวเนี่ยมันจะบังคับให้รากต้องชอนชัยลงไปหาน้ำที่อยู่ลึกๆทำให้ระบบรากยาวแข็งแรงแล้วก็ทนทานกว่ากันเยอะเลยให้เข้าใจมากขึ้นนะครับอาจจะดูเป็นวิชาการนิดนึงแต่เรื่องนี้สำคัญมากเลยมันคือค่าที่เรียกว่า AWC ครับพูดง่ายๆเลยนะให้ลองนึกภาพว่าดินในกระถางของเราเนี่ยมันมีถังเก็บน้ำของตัวเองอยู่ซึ่งขนาดของถังเนี่ยก็คือปริมาณน้ำที่ดินสามารถอุ้มเอาไว้ให้รากพืชดูดไปใช้ได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับเป้าหมายที่แท้จริงของการรดน้ำของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำให้หน้าดินเปียกๆแฉะๆนะคะแต่มันคือการรดน้ำให้มากพอที่จะเติมถังเก็บน้ำของดินให้เต็มเพื่อเป็นเหมือนการบังคับให้รากต้องทำงานหนักต้องแข็งแรงแล้วก็ต้องเติบโตลงไปลึกๆเพื่อความอยู่รอดของมันเองพอเรารู้ปัญหารู้ทฤษฎีกันไปแล้วก็มาถึงทางออกกันบ้างครับในส่วนนี้เราจะมาดูเทคนิคที่ถูกต้องและได้ผลจริงที่เรียกง่ายๆว่าเป็นเคล็ดลับรดให้ชุ่มแล้วรอให้แห้งวิธีการเนี่ยบอกเลยว่ามันง่ายมากๆครับมีแค่3ขั้นตอนเท่านั้นเอง 1. รดน้ำให้ชุ่มจริงๆครับรดไปเลยรดไปเรื่อยๆจนเราเห็นว่ามีน้ำไหลทะลักออกมาจากก้นกระถางนั่นแหละคือสัญญาณว่าน้ำลงไปถึงรากทั้งหมดแล้ว 2. รอครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปรดซ้ำปล่อยให้ดินชั้นบนมีโอกาสได้แห้งบ้าง และ 3. สำคัญที่สุดก่อนจะรดครั้งต่อไปให้เช็คก่อนเสมอครับใช้นิ้วของเรานี่แหละจิ้มลงไปในดินสัก1ข้อนิ้วถ้ายังรู้สึกว่ามันชื้นอยู่ก็ยังไม่ต้องรดแต่ถ้ามันแห้งแล้วก็ถึงเวลารดน้ำให้ชุ่มอีกครั้งแต่ก็คงมีคนสงสัยต่อว่าแล้วถ้าเราปล่อยให้มันแห้งเกินไปล่ะจนดินมันไม่ยอมดูดน้ำแล้วแบบรดน้ำลงไปแล้วน้ำไหลทิ้งหมดเลยจะทำยังไงนี่เป็นปัญหาที่เจอกันบ่อยมากเลยครับภาวะแบบนี้เขาเรียกว่า hydrophobic soil ครับหรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือดินกลัวน้ำนั่นเองมันเกิดจากดินที่แห้งจัดๆจนมีสารคล้ายๆขี้ผึ้งมาเคลือบอนุภาคดินเอาไว้ทำให้น้ำมันซึมผ่านไม่ได้อาการที่เห็นได้ชัดก็คือพอเรารดน้ำลงไปเนี่ยน้ำมันจะกลิ้นเป็นเม็ดๆบนหน้าดินหรือไม่ก็ไหลพรวดเดียวผ่านช่องว่างในดินออกก้นกระถางไปเลยโดยที่ดินข้างในยังแห้งสนิทเหมือนเดิมวิธีแก้ก็ไม่ยากเลยครับมี2ท่าไม้ตายวิธีแรกคือรดน้ำจากด้านล่างหรือการแช่ก้นกระถางนั่นเองครับแค่เอากระถางไปวางในถาดที่มีน้ำทิ้งไว้สัก 15-30 นาทีให้ดินมันค่อยๆดูดความชื้นกลับขึ้นมาเองกับอีกวิธีหนึ่งก็คือ
รดช้าๆทีละนิดค่อยๆพรมน้ำลงบนผิวดินเพื่อให้น้ำมันค่อยๆซึมลงไปทีละน้อยวิธีนี้จะช่วยทำลายชั้นฟิล์มที่ไม่ซับน้ำออกไปได้ครับเอาละครับมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เทคนิคการรดน้ำนะครับแต่มันคือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดหรือ mindset ในการดูแลต้นไม้ของเราไปเลยทีเดียวนี่คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยครับเราต้องเปลี่ยนจากการยึดติดกับตารางเวลาเป๊ะๆอย่างเช่นฉันจะรดน้ำทุกเช้าหรือฉันจะรดน้ำทุกวันอังคารไม่เอาแล้วครับให้เปลี่ยนมาเป็นการตอบสนองตามความต้องการของต้นไม้จริงๆโดยใช้การเช็คดินเป็นตัวตัดสินใจเสมอเพราะสุดท้ายแล้วนะครับการดูแลต้นไม้ที่ดีที่สุดเลยก็คือการที่เราเข้าใจธรรมชาติและความต้องการที่แท้จริงของเขาการมีความรู้นี่แหละครับจะทำให้เราดูแลต้นไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆแล้วเราก็จะได้เห็นต้นไม้ของเราเติบโตอย่างแข็งแรงและสวยงามก่อนจะจบกันไปวันนี้นะครับผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันดูว่าทุกวันนี้ที่เรากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่เนี่ยเรากำลังรดน้ำให้ต้นไม้หรือเป็นแค่การรดน้ำให้หน้าดินกันแน่ลองกลับไปสำรวจต้นไม้ที่บ้านดูนะครับแล้วบางทีอาจจะพบคำตอบที่ทำให้ต้นไม้ของคุณสวยงามกว่าที่เคยเป็นก็ได้ครับ